สวัสดีครับผมยะจากเว็บไซต์ lukitraders.com นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงการเขียน EA นะครับเพื่อให้มันสามารถที่จะแจ้งเตือนข้อความต่างๆเนี่ยไปยังไลน์ของเราได้เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนเลยครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ทำคลิปเรื่องนี้นะครับสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนเลยที่คอมเมนต์เข้ามาโดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็คือการใช้งานตัวโค้ดผมจะมีโค้ดให้อยู่แล้วนะครับเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับส่งแจ้งเตือนในไลน์ถ้าเพื่อนอย่างง่ายเลยเพื่อนๆก็คือ copy โค้ดเนี่ยเอาไปใช้งานแต่ผมก็จะอธิบายนิดนึงว่าเอาไปใช้งานยังไงนะครับนี่คือส่วนแรกกับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมาอธิบายว่าโค้ดที่เพื่อนๆกำลังใช้อยู่เนี่ยเบื้องหลังของมันแล้วเป็นยังไงนะครับแต่ละส่วนของโค้ดเนี่ยมันมีความหมายยังไงเผื่อว่าเพื่อนๆที่มีความสนใจอยากจะไปปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับไป modify มันก็จะได้ทำได้ง่ายขึ้นดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเขียน EA เพื่อให้ส่งไปใน LINE ได้ยังไงแต่ก่อนที่เราไปดูเนื้อหากันนะครับก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจเรื่องของการเทรดนะครับการเขียนโค้ดเขียน EA เพื่อเอาไว้ทดสอบระบบเทรดต่างๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลามันมีคลิปใหม่ๆออกมาเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับมาที่หน้าจอกันนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นโปรแกรมประเภทสคริปต์ที่เขียนขึ้นมาเพื่อใช้ในการทดสอบฟังก์ชันในการส่งไลน์ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆไปลองดาวน์โหลดเล่นกันดูนะครับไอ้ฟังก์ชันที่ใช้ในการแจ้งเตือนไปยังไลน์เนี่ยก็คือฟังก์ชันตัวนี้ครับ Line Notify หลักๆแล้วเนี่ยในการใช้งานเพื่อนๆแค่ copy ฟังก์ชันเนี่ยครับเอาไปเรียกใช้งานใน EA ของเพื่อนๆได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานใน EA ของเพื่อนๆได้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือเราจะต้อง copy ตัว address นี้นะครับ line notify -api เนี่ยนะครับเอาไปใส่ใน MT4 ของเพื่อนๆก่อนก็ไปที่ MT4 นะครับกด tools แล้วก็กด option นะครับมาที่แท็บ expert มาที่ allow web request URL ตรงนี้นะครับกดติ๊กถูกให้มันด้วยนะครับแล้วก็ใส่ URL เข้าไปนะครับแล้วก็แค่ add เข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยก็กดโอเคถ้าเราไม่ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชันนี้ก็แค่เราระบุพารามิเตอร์2ตัวนะครับคือส่วนแรกคือตัวโทเค็นที่เราจะต้องไปได้มาจาก LINE ก่อนกับอีกส่วนหนึ่งคือข้อความที่เราต้องการจะส่งแจ้งเตือนออกไป2ส่วนตรงนี้ในตัวสคริปต์เนี่ยก็แค่เป็นตัวอย่างนะครับของการใช้งานก็คือเรียกใช้งานตัวฟังก์ชันนะครับระบุโทเค็นให้มันซึ่งโทเค็นเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับข้อความยาวๆตรงนี้กับข้อความแจ้งเตือนออกไปซึ่งณตอนนี้ในตัวอย่างก็คือคำว่า Lucky Trader นะครับพอเรากดcompile เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ลองรันดูมันก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังไลน์ของเรานะครับข้อความว่า lukitraders.com คราวนี้มาดูในส่วนของการขอตัวโทเค็นนะครับเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ LINE นะครับอาจจะ Google พิมพ์คำว่า Line Notify จนเข้ามาที่เว็บไซต์ Line Notify ตรงนี้แต่ก่อนที่จะใช้งานเราต้องทำการล็อกอินด้วย Account LINE ก่อนนะครับก็กดล็อกอินของเพื่อนๆถ้าจำไม่ได้ก็ QR Code ล็อกอินก็ได้พอล็อกอินเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็มาที่มุมขวาบนตรงชื่อ Account ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ไปที่ My Page แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีคำว่าจะมีปุ่มที่ชื่อว่า generate token เพื่อนๆก็กดปุ่ม generate token นะครับแล้วก็ระบุชื่อของโทเค็นซึ่งชื่อเนี้ยมันจะไปปรากฏตอนที่เราส่งข้อความไลน์ด้วยตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับเช่น EA notify แล้วกันนะครับแบบนี้แล้วกันแล้วต่อมาเราก็ต้องเลือกว่าไอ้ notify เนี่ยจะส่งไปที่ไหนนะครับซึ่งหลักๆจะมี2ส่วนคือส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของเราก็เลือกตรงนี้เลยครับคือ one on one chat กับอีกส่วนหนึ่งคือส่งไปยังกลุ่มต่างๆที่เรามีอยู่เราจะมีรายชื่อกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ติ๊กเลือกไปตรงนี้ผมเลือกเป็นแบบ one on one chat แล้วกันนะครับส่งเป็นไลน์ส่วนตัวแล้วก็กด generate มันก็จะให้ตัวโทเค็นออกมาแล้วก็ copy ตัวโทเค็นเนี่ยครับเอาไปใช้ในโค้ดตัวโปรแกรมของเราแล้วก็วางนะครับเดี๋ยวลองกด compile ดูเปลี่ยนข้อความนิดนึงนะครับสมมุติข้อความตรงนี้อยากจะเปลี่ยน happy trading นะครับลองกด compile นะครับแล้วเราลองส่งดูนะครับเราลองดูในไลน์นะครับเพื่อนๆก็ได้รับการแจ้งเตือนนะครับด้วยข้อความตามที่เราระบุไปแล้วก็ชื่อตามที่เราระบุไปนี่คือการใช้งานเบื้องต้นคราวนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าผมจะปรับแต่ง EA ที่ผมเคยทำให้เพื่อนๆดูคือ EA ที่เทรดตามสัญญาณ Fractal บวกกับ EMA เนี่ยอยากให้มันมีการแจ้งเตือนเวลามันเปิดออเดอร์ผมจะทำยังไงนะครับผมก็ไปเปิดโค้ดEA ตัวนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะครับไปดูคลิปย้อนหลังกันได้พอเราเปิดโค้ดมาเราก็เอาตัวฟังก์ชัน Line Notify ของเราเนี่ยครับ copy มาเลยนะครับทั้งรุ่นเลยนะครับแล้วเอามาใส่สักส่วนหนึ่งในตัว EA ของเราที่ว่างๆนะครับใส่ไว้ตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ข้อมูลของโทเค็นไปด้วยcopy ตัวโทเค็นไว้ด้วยนะครับเอาไว้วางนอกสุดเลยก็ได้
เรามีโทเค็นแล้วมีฟังก์ชันแล้วนะครับคราวนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานตัว Line Notify ได้ละแล้วก็ดูว่าเราจะไปส่งการแจ้งเตือนตรงไหนนะครับสมมุติผมจะส่งการแจ้งเตือนเวลามันส่งออเดอร์เสร็จผมเสิร์ชก่อนเลยว่าออเดอร์เซนของผมอยู่ตรงไหนผมจำไม่ได้ละนะครับผมก็รู้แล้วว่าโค้ดออเดอร์เซนผมอยู่ตรงนี้เดิมทีมีการให้พิมพ์ข้อความออกมานะครับเวลาส่งออเดอร์ได้สำเร็จตรงนี้ผมก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงอาจจะสร้างเป็นสตริงสักตัวหนึ่งนะครับเป็นข้อความชื่อ message ละกันให้มันเท่ากับข้อมูลพวกนี้ละกันนะครับโอเคแต่ว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันต้องแปลงเป็นสตริงก่อนนะครับอย่างทิกเก็ตเนี่ยเป็นตัวเลขอยู่ผมก็ต้องแปลงเป็นสตริงแล้วก็เวลาเอาสตริงมาต่อกันเราก็ใช้สัญลักษณ์บวกนะครับอย่าง entry pipe ก็เป็นดับเบิลอยู่ผมก็ต้องแปลงเป็นสตริงก่อนเขาเรียกว่าการ cast นะครับแล้วก็บวกเข้าไปต่อกับสตริงด้านหลังนี้บวกกับสตริงตัว stop loss price นะครับคราวนี้นะครับเราก็จะได้ตัวแปรสตริงที่เป็นข้อความนะครับนี่คือข้อความทั้งหมดที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อจะส่งไปยัง Line แล้วเราก็เรียกใช้ Line ตัว Line Notify ได้เลยนะครับแล้วก็ระบุ Line Token แล้วก็ระบุข้อความซึ่งข้อความตอนนี้ก็คือตัว MSG เนี่ยนะครับประมาณนี้แล้วก็กด compile ตรงนี้ครับก็เรียบร้อยก็แปลว่าทุกครั้งที่มันเปิดออเดอร์ได้สำเร็จคือออเดอร์เซนเปิดได้สำเร็จเนี่ยนอกจากที่จะมีการพิมพ์รายละเอียดเกี่ยวกับออเดอร์ในตัว MP4 แล้วเนี่ยก็ให้มีการส่งข้อความไปยัง Line ด้วยนะครับข้อความที่จะส่งไปก็ตามตัวแปรนี้เลยครับ MSGโอเคดังนั้นเพื่อนๆน่าจะพอใช้งานกันไปแล้วนะครับก็แค่ copy ในส่วนของฟังก์ชัน Line Notify เนี่ยเอาไปวางใน EA ของเพื่อนๆแล้วอยากจะแจ้งเตือนตรงไหนนะครับก็แค่เรียกใช้งานมันใส่โทเค็นเข้าไปใส่ Message เข้าไปก็จบนะครับคราวนี้มาในส่วนที่2ของคลิปนี้นะครับในส่วนที่2เนี่ยผมจะอธิบายการทำงานของโค้ดตัว Line Notify นี้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มีความสนใจอยากจะเข้าใจในรายละเอียดข้างในของมันแล้วก็อาจจะได้เอาไปปรับแต่ง modifyให้มันมีลูกเล่นมากขึ้นได้ก่อนอื่นผมออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนเขียนฟังก์ชันนี้เองทั้งหมดตั้งแต่ต้นนะครับฟังก์ชันนี้เนี่ยผมมีการมาปรับแก้เพิ่มเติมจากฟังก์ชันที่ผมไปเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับโดยผมไปเสิร์ชใน Google นะครับด้วยคำว่า Line Notify MQL4 เนี่ยแล้วก็ไปเจอตัวบล็อกที่มีน้องๆเขาเขียนแชร์โค้ดพวกนี้เอาไว้นะครับผมก็ได้เข้าไปอ่านรายละเอียดแล้วซึ่งโค้ดของเขาก็ใช้งานได้ดีนะครับมีการอธิบายวิธีการใช้ต่างๆไว้ครบถ้วนนะครับเอาไปลองใช้ดูได้เลยนะครับโค้ดนี้แล้วก็ผมก็เอามาปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับตามที่ผมต้องการเพื่อที่จะให้มันมีความเป็นสัดส่วนมากขึ้นแล้วจะได้เอามาอธิบายกับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะปรับแก้มันเนี่ยจะได้ปรับแก้มันได้ง่ายขึ้นยังไงก็ต้องขอบคุณน้องพีระดลหรือพีระดอนตรงนี้ด้วยนะครับที่มาแชร์โค้ดตรงนี้ให้กันนะครับกลับมาที่โค้ดตัวนี้นะครับที่มีการปรับแก้นิดหน่อยแล้วนะครับหัวใจหลักๆของฟังก์ชันตัว Line Notify ก็คืออยู่ที่ตัวนี้ครับคือฟังก์ชัน Web Request Web Request เนี่ยก็คือฟังก์ชันที่ใช้ในการส่งตัว HTTP Request เนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจตัว Web Request นะครับก็คือแค่กด F1 ก็จะมีตัว reference เข้ามาหลักๆคือตัว Web Request เนี่ยมันมีรูปแบบการส่งอยู่2แบบนะครับแบบที่1กับแบบที่2แต่ในตัว Line Notify ตรงนี้เราเลือกใช้แบบที่2เพราะว่าแบบที่2เนี่ยมันมีส่วนที่ชื่อว่า header เพราะตัว Line Notify เนี่ยมันต้องกำหนด header แต่ถ้าเป็นแบบที่1เนี่ยมันไม่มี header ให้เราระบุมันถูกฟิกไปแล้วว่า header เป็นแบบนี้นะครับตัว URL encode ซึ่งถ้าเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเป็นไรนะครับก็ฟังผ่านๆก็ได้นะครับดังนั้นแบบที่1มันเป็นแบบที่ถูกฟิก header มานะครับแบบที่2เป็นส่วนที่เราปรับแต่ง header ได้และตัว Line Notify ต้องการ header เฉพาะของมันดังนั้นเราเลยเลือกแบบที่2คราวนี้เนี่ยในแบบที่2เนี่ยมันมีพารามิเตอร์ที่ต้องระบุอยู่7ตัวนะครับคือ method ซึ่งหลักๆมันก็มี2แบบคือแบบ post กับแบบ get นะครับอันต่อมาคือตัว URL ที่เราจะส่ง request ไปต่อมาคือตัว header ต่อมาคือตัวเวลา timeout แล้วก็ส่วนนี้ครับคือส่วนของข้อมูลที่เราจะส่ง request ไปไอ้ข้อความ message ที่เราส่งแจ้ง Line เนี่ยก็คืออยู่ในส่วนนี้ส่วน2ส่วนนี้คือ result ที่รับกลับมาจากตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับมาดูในส่วนของโค้ดนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าใน Web Request เนี่ยเรามีพารามิเตอร์ทั้งหมดอยู่7ตัว1 2 3 4 5 6 7นะครับคราวนี้การที่เราจะส่ง Request เนี่ยเราจะทำยังไงส่งแบบไหนนะครับเราก็ต้องมาดูตาม Document ของทาง Line เขาว่าเขาต้องการแบบไหนนะครับเราก็กลับมาที่ตัว Line Notify นะครับมาดูตรงAPI Document ตรงนี้ได้กดเข้าไปเพื่อนๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับแล้วไปหาในส่วนของ notification เนี่ยนี่นะครับ
เราก็จะเห็นรายละเอียดของการ request แล้วว่าเราต้องทำการ request ยังไงเขาก็จะมีการแจ้งว่าตัว method เนี่ยหรือ method เนี่ยเราต้องเลือกเป็น post แล้วตัว header ต่างๆเนี่ยเราจะต้องระบุให้ครบก็คือมีตัว content type แบบนี้นะครับมีตัว authorization แบบนี้นะครับแล้วต้องระบุตัว token ตรงนี้อันนี้คือรายละเอียดของตัว header แล้วก็ตัว method นะครับต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดของการ request นะครับว่ามีพารามิเตอร์อะไรบ้างซึ่งที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยคือตัวนี้เลยครับตัวหลักก็คือข้อความตัว message ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่เราต้องระบุไปเพราะมันระบุว่า require ข้อความต้องเป็น string ข้อความที่เราส่งไปเนี่ยเราก็ระบุในพารามิเตอร์ตัวนี้แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้อีกก็คือเพื่อนๆสามารถส่งรูปภาพได้นะครับการส่งรูปภาพก็มี2แบบก็คือการส่งแบบเป็นลิงก์ URL หรือจะส่งเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้หรือจะส่งสติกเกอร์ก็ได้นะครับก็สามารถที่จะส่งได้เหมือนกันโอเคนี่คือรายละเอียดที่เขามีอยู่ในด็อกิวเมนต์อยู่แล้วเราสามารถเอามาปรับแต่งเพิ่มเติมได้กลับมาที่โค้ดนี้นะครับเราก็มีการประกาศตัวแปรต่างๆแล้วเตรียมข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะส่งเว็บรีเควสต์ตามที่ทางไลน์ต้องการนะครับก็จะเห็นว่าอย่างแรกเราก็มีการเตรียมตัวโพสต์เอาไว้เป็นเมธอดเอาไว้นะครับว่าให้เป็นแบบโพสต์เตรียม URL เอาไว้นะครับก็คือ URL ตามที่ไลน์กำหนดแล้วก็เตรียมตัวแปรต่างๆพวก string พวกข้อความต่างๆแล้วก็ข้อมูลที่เราจะส่งไปอันนี้มาดูนะครับอย่างแรกส่วนแรกเนี่ยผมก็ระบุไว้แล้วเป็นการ create header ทั้งบนเนี่ยคือ header นะครับที่ทางไลน์ต้องการจะสังเกตนะครับก็เป็นไปตามที่ไลน์กำหนดมาตาม document เลยครับว่าเป็น content type แบบนี้นะแล้วก็ authorization แล้วก็ตามด้วย tokenตามที่ document เขากำหนดมาต่อมานะครับคือในส่วนของข้อมูลที่เราจะส่งไปเนี่ยมันเริ่มจากการที่เรากำหนดข้อมูลของเราเนี่ยเป็น message นี้ใช่ไหมครับเอา message เนี่ยมาต่อกับ message เท่ากับทำไมต้องมี message เท่ากับนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูตัว document เนี่ยเขามีการบอกว่า parameter name คือ message คือตัวนี้ครับเราต้องบอกว่า message เนี่ยมันจะเท่ากับข้อความที่เราต้องการดังนั้นเราก็เลยเอาชื่อพารามิเตอร์เนี่ยครับ message เท่ากับเนี่ยมาบวกกับข้อความที่เราจะส่งรวมกันกลายเป็น string หนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอา string ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับมาแปลงเป็น array ทำไมต้องแปลงเป็น array เป็นชา array ทำไมต้องแปลงเพราะว่าในการที่เราจะส่งเว็บ request ไปได้เนี่ยครับข้อมูลที่เราส่งไปเนี่ยตัวนี้ครับคือตัว data เนี่ยมันเป็นข้อมูลแบบชา array ซึ่งรายละเอียดของชา array คืออะไรเพื่อนๆอาจจะลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับตรงนี้ผมเลยอธิบายคร่าวๆก่อนเราก็จะแปลงข้อความ string ของเราตรงนี้ครับที่รวมกับ parameter name ตรงนี้แล้วเนี่ยมากลายเป็นตัวชา array ข้อมูลแบบชา array ข้อมูลชา array ตรงนี้ผมว่าประกาศไปแล้วว่าชื่อว่า msg data นะครับเราก็ใช้ฟังก์ชัน string to ชา array แปลง string ของเราให้กลายเป็นตัวชา array นะครับที่ชื่อว่า msd data นะครับพอเราแปลงแล้วทำการปรับขนาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ข้อมูลพร้อมที่จะเอาไปส่งละดังนั้นข้อมูลต่างๆเราถือว่าเรามีข้อมูลครบในการที่จะส่ง request แล้วนะครับก็คือเรามีตัว method เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัว post ตัวนี้มี URL เรียบร้อยแล้วก็คือตัว URL ตรงนี้นะครับตัว header เราก็มีเรียบร้อยนะครับตามที่ไลน์เขากำหนดมามี token ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับมี timeout เรียบร้อย MSG data ก็คือข้อมูล array ที่เราส่งไปเรียบร้อยส่วนตัว result ต่างๆเนี่ยเป็นข้อมูลที่เราจะรับเข้ามาจากทางเซิร์ฟเวอร์ก็เราแค่สร้างตัวแปรรอไว้เฉยๆนั้นเราก็ส่ง request ไปเวลาเราส่ง request เสร็จมันก็จะมี return กลับมาครับเข้ามาที่ตัวแปรตัวนี้เราก็อาจจะมีการเพิ่มโค้ดนิดนึงว่าเช็คนิดนึงว่าถ้ามันเป็น-1ก็คือมัน request ได้ไม่สำเร็จเนี่ยเกิด error เนี่ยก็ให้มันมีการแจ้งเตือนนะครับประมาณนี้นี่คือส่วนของการแจ้งเตือนแต่ถ้า request ได้สำเร็จก็มีการแจ้งนิดนึงว่าทางเซิร์ฟเวอร์ตอบกลับมายังไงนะครับโดยการแสดงค่าของ result นะครับประมาณนั้นนี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการทำงานในฟังก์ชัน Line Notify ตรงนี้น่าจะพอเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแต่อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เพื่อนๆต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนะครับแต่การทำงานมันเป็นแบบนี้แหละสิ่งที่เราจะปรับแต่งได้ก็คือว่านอกจากที่เราจะส่งข้อความแล้วเนี่ยเรายังส่งอย่างอื่นได้จะเห็นนะครับว่าเราไม่ได้แค่ส่งแค่เมสเสจได้อย่างเดียวเรายังส่งรูปภาพได้เรายังส่งสติกเกอร์ได้ส่งสติกเกอร์ก่อนแล้วกันนะครับเราจะต้องมีการใส่พารามิเตอร์ตรงนี้เข้าไปครับกลัวสติกเกอร์แพ็กเกจกับสติกเกอร์ ID สองค่านี้คืออะไรนะครับแล้วก็กดมาที่สติกเกอร์ลิสต์ได้นะครับในการที่เราจะใช้สติกเกอร์ตัวไหนนะครับเราต้องกำหนด2ค่านั้นก็คือตัว ID นะครับอย่างสติกเกอร์ตัวเนี้ยมันมีแพ็กเกจ ID คือ446สติกเกอร์ ID คือ1988นะครับเราก็ระบุ
ค่า2ค่านี้เข้าไประบุตรงไหนนะครับเราระบุต่อจากตัว message ตรงนี้ได้เลยเพราะตัวนี้ทั้งก้อนคือ Data ที่เราจะส่งไปให้กับ Line เราก็บวกเพิ่มไปครับให้เป็น string เราต้องบวกเพิ่มเข้าไปแล้วก็เอาตัวพารามิเตอร์ที่เราต้องการเนี่ยครับ copy มาวางไว้แต่เวลาเราเอามาต่อกันเนี่ยนะครับเราต้องมีเครื่องหมายนี้ด้วยครับเครื่องหมาย and แล้วก็ให้มันเท่ากับ package ID ก็คือ446แล้วก็ระบุไปว่า446แล้ว sticker ID เท่ากับ1988นะครับเอาลองกด compile ดูนะครับก็ไม่มีแล้วลองส่งดูนะครับลองดูนะครับก็จะมีละข้อความและสติกเกอร์โอเคดังนั้นเนี่ยเราไม่ใช่แค่ส่งได้แค่ข้อความอย่างเดียวเราสามารถเพิ่มการส่งสติกเกอร์เข้าไปได้เพื่อนๆก็อาจจะไปปรับแต่งโค้ดเพิ่มเติมอีกทีละกันนะครับว่าให้ฟังก์ชันเนี่ยใส่สติกเกอร์แพ็กเกจ ID ได้ใส่สติกเกอร์ ID ได้ด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆไปต่อยอดกันเลยอันนี้มาที่ Document นี้นะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถส่งรูปภาพได้ด้วยซึ่งการส่งรูปภาพเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับคือแบบที่เป็นรูปภาพที่เป็น Link URL นะครับกลุ่มนี้นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือรูปภาพที่เป็นไฟล์เลยซึ่งในคลิปเนี่ยผมจะพูดถึงการส่งรูปภาพที่เป็นแบบ Link URL แล้วกันคือเรามีรูปอยู่ในเว็บไซต์มีรูปอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับเราสามารถส่งลิงก์แล้วส่งไปทางไลน์ได้ยกตัวอย่างสมมุติมาที่เรามีรูปภาพอยู่อย่างตรงนี้ในเว็บไซต์ผมเนี่ยสมมุติผมต้องการจะส่งรูปภาพนี้นะครับผมก็ copy image address ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดอีกทีสิimage address คือรูปภาพเนี่ยผมจะส่งไปใน Line นะครับผมก็เอา address เนี่ยมาส่งโดยผมต้องระบุพารามิเตอร์2ตัวนี้เข้าไปเราระบุตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับเราต้องระบุ2ตัวคือตัว image thumbnail กับ image full size นะครับเหมือนเดิมครับเรามาที่โค้ดนะครับเราอยากจะใส่พารามิเตอร์เพิ่มเติมเราก็ใส่เครื่องหมาย and นะครับแล้วก็ระบุ image thumbnail ให้มันเท่ากับ address ของรูปภาพของเราแล้วก็ใส่ and เข้าไปนะครับ and image full size เท่ากับซึ่งอาจจะเป็น address เดิมก็ได้นะครับในกรณีที่เรามีรูปภาพ2อันนะครับอันนึงเป็นตัว thumbnail อันนึงเป็น full size เนี่ยเราก็ใส่ URL ที่แยกกันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมก็ให้มันเป็น URL เดียวกันไปเลยประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยนอกจากข้อความแล้วเรามีการใส่รูปภาพไปลองกด compile ดูแล้วลองรันดูนะครับโอเคก็จะเห็นนะครับว่ามีข้อความแล้วก็มีรูปมาด้วยดังนั้นหลักๆในโค้ดเนี่ยเราไม่ได้แค่ส่งข้อความอย่างเดียวนะครับเราสามารถส่งรูปภาพที่เป็น URL ได้ส่งสติกเกอร์ต่างๆได้โดยการระบุ parameter name พวกนี้ไปแล้วก็ข้อมูลตามหลังไปแต่ตัว image file ที่เป็นรูปภาพที่เป็นไฟล์แบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้โค้ดนี้ไประบุตรงๆได้นะครับมันมีรายละเอียดที่ต้องไปปรับแต่งเพิ่มเติมอีกหลายส่วนเหมือนกันซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามีใครสนใจไหมนะครับถ้าสนใจก็คอมเมนต์มานิดนึงว่าอยากจะรู้ตรงนี้ด้วยก็จะทำคลิปเผื่อให้นะครับเดี๋ยวยังไงกลับมาที่ตัว message นิดนึงนะครับเวลาเราส่ง message เนี่ยถ้าเราอยากจะให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับเราต้องมีการใส่new backslash n ตรงนี้เข้าไปเพื่อสร้างบรรทัดใหม่นะครับเช่น backslash n แล้วก็ตามด้วยข้อความต่อไปนะครับ lookietrader.com นี้นะครับผมลองกด compile ดูลองส่งดูนะครับก็จะเห็นนะครับว่า Happy Trading Rookie Trader เป็นคนละบรรทัดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้มันมีการขึ้นบรรทัดใหม่เราต้องใส่ backslash n ตรงนี้เข้าไปขั้นอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือสมมุติถ้าเราอยากจะส่งตัวอีโมจิเสริมเข้าไปด้วยนะครับเราสามารถใส่อีโมจิเข้าไปได้ในตัวข้อความตรงนี้เลยเราจะใส่ยังไงนะครับก็ไปที่ Google เลยครับแล้วก็พิมพ์คำว่าอีโมจิอาจจะเข้าไปสักเว็บหนึ่งเป็นเว็บนี้แล้วกันนะครับ Unicode ตัวนี้จะเห็นว่าอีโมจิเต็มไปหมดเลยสมมุติเราต้องการอีโมจิตัวนี้นะครับแล้วก็ไฮไลท์มันนะครับ Copy แล้วก็มาวางหรือสักตัวหนึ่งครับอย่างตัวนี้ Copy มาอาจจะมาวางตรงนี้แล้วกันนะครับตรงท้ายนี้ก็ได้นะครับกด Compileลองรันดูนะครับเขาแจ้งเตือนมาแล้วนะครับนี่นะครับก็มีอีโมจิมานะครับก็ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นบรรทัดข้อความก็แค่ backslash n ใส่อีโมจิก็ไป copy แล้วมาวางได้เลยนะครับแล้วถ้านอกจากข้อความแล้วเราอยากจะส่งรูปภาพที่เป็น URL รูปภาพต่างๆนะครับหรือจะเป็นพวกสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วก็ใส่ข้อมูลตามพารามิเตอร์ที่เขาระบุมาแล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบก็ส่งได้ตามที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับโอเคตรงนี้เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่าตัวโค้ดฟังก์ชัน Line Notify ที่เอามาแจกให้เพื่อนๆใช้งานเนี่ยเบื้องหลังจริงๆแล้วมันทำงานยังไงแต่ละส่วนของโค้ดมันมีความหมายยังไงและส่วนไหนที่เราจะไป modify ปรับแก้กันได้อยากจะส่งรูปภาพอยากจะส่งสติ๊กเกอร์เข้าไปด้วยนะครับทำยังไงนะครับน่าจะเห็นภาพกันแล้วนะครับยังไงเอาไปลองประยุกต์ใช้กันดูแล้วกัน
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันนิดนึงนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ